วัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคือขยะวันนี้เป็นหลอดได้นะครับเป็นแกนหลอดได้พลาสติกที่เหลือจากการใช้แล้วทีนี้จะมาทำเป็นราวแขวนผ้านะครับใส่ในเชือกนะครับผมเวลาลมพัดลมอะไรแขวนไม้แขวนจะได้ไม่สะบัดครับกลับมาใช้อีกครับแกนหลอดได้พลาสติกครับโอเคครับติดตามชมกันครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะวันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่องการเก็บสายนะครับเป็นหูฟังนะครับที่เราใช้ก็มันจะม้วนพันกันยุ่ยนะครับดึงกันยากนะครับทีนี้จะมาแก้ปัญหาตัวนี้โดยใช้
เป็นหลอดได้เก่านะครับกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากน้าหนุ่ยคุยขยะครับผม